مدرستنا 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 سانتي سكسا مدرستنا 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 سانتي سكسا تعلمون الأوفياء ويهتموا بتعليمنا مدرسة سانتي سكسا مدرسة سانتي سكسا مدرستنا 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 سانتي سكسا مدرستنا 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 سانتي سكسا مدرستنا مكان النجاة نحن طلاب نحب المكان مدرستنا مكان النجاة نحن طلاب نحب المكان مدرستنا مصدر الإلهام مدرستنا مصدر الإلهام مدرستنا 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 سانتي سكسا مدرستنا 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 سانتي سكسا سانتي سكسا سانتي سكسا يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي رفع شأن علمي وأهلي وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التعليم هو الأساس الذي تبنى عليه المجتمعات وتتحقق به النجاحات. إنه النور الذي يضيء طريق الإنسان نحو المعرفة والابتكار. بدون التعليم يصبح الإنسان محدود الفكر
في عصرنا الحالي أصبحت تعلم ضرورة لا غنى عنها حيث جاتف عالم تحديات كبيرة تتطلب عقولا ناجية وقادرة على إيجاد حلول مبتكرة لذلك يجب على الجميع أن يدركوا قيمة التعليم وأن يسعوا للحصول عليه بكل جد واجتهاد فلنجعل التعليم هدفا أساسيا في حياتنا ولنعمل على دمه وتطويره من أجل مستقبل أفضل لنا ولأجيالنا القادمة أسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening everyone, my name is Diana Lisa. It is a great honor to stand here today to speak about a topic that affects every one of us, the importance of education in our life. Bismillahirrahmanirrahim. All praise is due to Allah, who alone has the status of knowledge, and those who possess it that there is no duty worthy of worship except Allah, the one and only, is our partner, and I bear witness servant and messenger, may peace and blessing be upon him, his family, and all his companions. Dear brother and sister, may peace, mercy, and blessing from Allah be upon you. The importance of education in our life. Education forms the foundation of society and is a pathway to success. It is the light that guides humanity toward knowledge and innovation. Without education, human thought become limited. Adapting to the ever-changing world become a challenge. Education is not merely about acquiring, but also about shaping one's character and instilling moral values. It enables individuals to achieve personal growth and contribute to the advancement and prosperity of society. In today's world, education has become an indispensable necessity as the world faces a challenge. It requires minds that are neutral to think critically and creatively solve problems. So, we must recognize the value of education and strive to pursue it with diligence and determination. Let us make education a primary goal in our life and work together to support and improve it for a better future for ourselves and the generation to come. May Allah guide us all towards success in what pleases Him and enable us to listen to what is good and act upon the best of it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สรุปความหมายจากสุภาพจน์มีดังนี้ขอก
การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงยกย่องสถานะของความรู้และผู้ที่มีความรู้ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะและไม่มีภาคีใดๆและข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือบ่าวและศาสนทูตของพระองค์ขอความสันติและพรจงมีแด่ท่านและครอบครัวของท่านรวมถึงเหล่าสหายของท่านทุกคนพี่น้องทั้งหลายคะขอสันติสุขความเมตตาและพรจากอัลลอฮ์จงมีแด่ทุกท่านความสำคัญของการศึกษาในชีวิตของเราการศึกษาเป็นรากฐานที่สังคมสร้างขึ้นและเป็นหนทางสู่ความสำเร็จมันคือแสงสว่างที่ส่องทางมนุษย์ไปสู่ความรู้และนวัตกรรมหากปราศจากการศึกษามนุษย์จะมีความคิดที่จำกัดและไม่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยได้การศึกษาไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การรับข้อมูลเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการพัฒนาบุคลิกภาพและปลูกฝังค่านิยมทางศีลธรรมด้วยมันช่วยให้มนุษย์บรรลุเป้าหมายส่วนตัวและมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองในยุคปัจจุบันการศึกษาได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ไม่อาจขาดได้เนื่องจากโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ซึ่งต้องการมันสมองที่เติบโตและสามารถหาทางแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ดังนั้นทุกคนควรตระหนักถึงคุณค่าของการศึกษาและพยายามที่จะได้รับมันด้วยความขยันและมุ่งมั่นให้เราทำให้การศึกษาเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตของเราและร่วมกันสนับสนุนและพัฒนามันเพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับตัวเราและคนรุ่นต่อไปขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานทางนำและความสำเร็จแก่เราทุกคนในสิ่งที่พระองค์พอพระทัยและขอให้เราเป็นผู้ที่ฟังสิ่งที่ดีและปฏิบัติตามสิ่งที่ดีที่สุดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'a sya'na 'ilmihi wa ahlihi wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuhal ikhwatu wal akhwatu fillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasuruni an atahaddatha an yawma an mawdu'in muhimmin lil ghayah ala wa huwa adabul ulama wa akhlaqihim fil Islam. Fal ulama'uhum warathatul anbiya wa humul ladzina yahmiluna risalatal Islam wa yuballighunaha linnas walidzalika fa innal akhlaqa 'alimil muslim juz'un la yatayazzau min makanitihi wa dawrihi fil mujtama'. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabil aziz yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Suratul Mujadalah. Hadza tashrifun ilahi yilul ulama la yakun qataran ilmuhum bin akhlaqi wal amali shalih wa 'anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq rawahu Baihaqi. Wa hadza yadullu ala anna al akhlaqa huwa jawharur risalatil Islam wa hiya aidan zinatul alimi alladhina yaqtadi basiratan nabiyyin karim min akhlaqil ulama'i allati da'a ilaiha al-islam an ikhlasu fi talabil ilmi wa ta'limih
قال النبي صلى الله عليه وسلم من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا بالدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة رواه أبو داود. فالإخلاص لله شرط أساسي في كل عمل يقوم به العالم. التواضع وعدم التكبر. الله سبحانه وتعالى يقول ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. سورة الإسراء. من تواضع لله رفعه رواه مسلم. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال فالعالم متواضع يكسب قلوب الناس ويؤثر فيهم بقدوة حسنة. الصبر والحلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذين يملك نفسه عند الغضب. رواه البخاري. العالم بحاجة إلى الصبر في نشر العلم وتحمل الأذى وهذا من صفات العلماء الربانيين. العمل بالعلم. قال الله تعالى كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. سورة الصف. العلماء يجب أن يكونوا قدوة في تطبيق العلم لأن الناس ينظرون إليهم ويقتدوا بهم. ختاما أيها الإخوة إن من تحلى بأخلاق العلماء كان مؤهلا لأن يكون نورا يهدي الناس إلى طريق الحق. فلنحرص جميعا على طلب العلم مع التحلي بأخلاق الإسلام السامية ولنجعل من العلماء قدوة لنا في ديننا ودنيانا. أسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Our praise is due to Allah, who has elevated the status of knowledge and those who possess it. I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah, the one and only, without partner. And I bear witness that Muhammad is his servant and messenger. May peace and blessing be upon him, his family, and all his companions. Dear brother and sister, may peace, mercy, and blessing from Allah be upon you all. Today, I am honored to speak a very important topic, the ethics and virtue of Islamic scholar. Scholar or ulama are the inheritor of prophet. They are the one who carry the message of Islam to humanity. So they are victor and inseparable of their elevated status and role in society. Allah said in the Holy Quran, Allah will raise those one who have believed among you and those who are given knowledge by degrees. Surah Al-Mujadalah, verse 11. This elevation by Allah occurred when their knowledge is accompanied by good moral and right ideas. The Prophet Muhammad, peace be upon him, also said, indeed, I was sent to perfect noble character, recorded by Al-Bayhaqi. This statement highlights that noble character is at the heart of Islam's message, as serve as adornment of scholars who follow the example of Prophet. The virtue that Islamic scholars shall uphold include 1. Sincerity in seeking and sharing knowledge. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said,
Whoever seeks knowledge, that shall be song for the sake of Allah. But for those it for worldly gain, will not even smell the fragrance of paradise on the day of judgment. Recorded by Abu Dawud. So, sincerity toward Allah is a key condition for every action performed by scholar. 2. Humility and avoiding arrogance. Allah says, "And do not walk upon the earth arrogantly. Indeed, you will never tear the earth apart, and you will never reach the mountain in height." Surah Al-Isra, verse 37. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "Whoever humbles himself for the sake of Allah, Allah will elevate him." Recorded by Muslim. A humble scholar wins the heart of people and serves as an excellent role model. 3. Patience and kindness. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "The strong person is not the one who overpowers others in physical strength, but the one who controls himself when angry." Recorded by Bukhari. A scholar must be patient when speaking knowledge and dealing with challenge. 4. Practicing what they preach. Allah says, "Greatly helpful in the sight of Allah is that you say what you do not do." Surah As-Saff, verse 3. A scholar must be role model by acting upon their knowledge, and people observe and emulate their action. Those who embody the virtue of scholar are truly worthy of being guided, leading people toward the path of truth. So we shall all strive to seek knowledge in what adhering to the virtue of Islam and looking up to the scholar as a role model in both religion and matter in daily life. May Allah grant us guidelines and success in what pleased Him, and may we be among those who listen to good word and follow the best of Him. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.สรุปความหมายสุนทรพจน์ดังต่อไปนี้ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอขอการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงยกย่องสถานะของความรู้และผู้ที่มีความรู้ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะและไม่มีภาคีใดๆและข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดคือบ่าวและศาสนทูตของพระองค์ขอความสันติและพรจงมีแด่ท่านและครอบครัวของท่านรวมถึงเหล่าสหายของท่านทุกคนพี่น้องทั้งหลายขอสันติสุขความเมตตาและพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ทุกท่านวันนี้ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะพูดถึงหัวข้อที่สำคัญยิ่งนั่นคือมารยาทและคุณธรรมของผู้รู้ในศาสนาอิสลามเพราะผู้รู้หรืออุลามะคือทายาทของบรรดานบีพวกเขาคือผู้ที่นำพาสายแห่งอิสลามไปยังมวลมนุษย์ดังนั้นคุณธรรมของผู้รู้คือส่วนสำคัญที่ไม่อาจแยกออกจากสถานะและบทบาทของพวกเขาในสังคมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไว้ในซูเราะห์อัลมุญาดะละห์อายะที่11ว่าอัลลอฮ์จะทรงยกย่องผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้าและผู้ที่ได้รับความรู้ในระดับขั้นต่างๆการยกย่องนี้จากอัลลอฮ์เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความรู้ของพวกเขาควบคู่ไปกับคุณธรรมและการกระทำที่ดีงามท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้ว่าแท้จริงฉันถูกส่งมาเพื่อทำให้คุณธรรมอันดีเลิศสมบูรณ์บันทึกโดยอันไบฮะกี
คำกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าคุณธรรมคือหัวใจสำคัญของศาสนาแห่งอิสลามและยังเป็นเครื่องประดับที่งดงามของผู้รู้ที่ดำเนินตามแบบอย่างของศาสดาคุณธรรมของผู้รู้ในศาสนาอิสลามที่ควรยึดมั่นมีดังนี้ 1. ความจริงใจในการแสวงหาความรู้และการถ่ายทอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดที่เรียนรู้ความรู้ซึ่งควรแสวงหาเพื่ออัลเลาะห์แต่เขากลับแสวงหาเพียงผลประโยชน์ทางโลกเขาผู้นั้นจะไม่ได้กินของสวรรค์ในวันกิยามะห์ดังนั้นความจริงใจต่ออัลเลาะห์คือเงื่อนไขสำคัญในทุกการกระทำของผู้รู้ 2. ความถ่อมตนและไม่หยิ่งยโสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าและอย่าเดินบนแผ่นดินด้วยความยโสเพราะเจ้าจะไม่สามารถแบบแผ่นดินได้และเจ้าจะไม่สามารถสูงเทียมเท่าภูเขาซูเราะห์อัลอิสรออายะห์ที่ 37และศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดที่ถ่อมตนเพื่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงยกย่องเขาบันทึกโดยมุสลิมผู้รู้ที่ถ่อมตนจะชนะใจผู้คนและเป็นแบบอย่างที่ดี 3. ความอดทนและความมีเมตตาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ที่แข็งแกร่งไม่ได้หมายถึงผู้ที่เอาชนะผู้อื่นแต่ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่สามารถควบคุมตนเองได้เมื่อโกรธบันทึกโดยบุคอรีผู้รู้ต้องมีความอดทนในการเผยแพร่ความรู้และรับมือกับอุปสรรคต่างๆ 4. การปฏิบัติตามความรู้ที่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าน่ารังเกียจยิ่งนะอัลลอฮ์ที่พวกเจ้ากล่าวในสิ่งที่พวกเจ้าไม่กระทำซูเราะห์อัสซอฟอายะห์ที่ 3ผู้รู้ต้องเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามความรู้เพราะผู้คนมักจะมองและเรียนแบบพวกเขาพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายผู้รู้ที่มีคุณธรรมตามแบบฉบับของผู้รู้เหมาะสมที่พวกเขาเหมาะสมที่จะเป็นแสงนำทางผู้คนไปสู่หนทางแห่งสัจธรรมดังนั้นเราทุกคนควรใฝ่หาความรู้พร้อมทั้งยึดมั่นในคุณธรรมแห่งอิสลามและยังมองผู้รู้เป็นแบบอย่างในทางด้านศาสนาและการดำเนินชีวิตขออัลเลาะห์ทรงประทานทางนำและความสำเร็จแก่เราทุกคนในสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยและขอให้เราเป็นผู้ฟังสิ่งที่ดีและปฏิบัติตามสิ่งที่ดีที่สุดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดีบ่สุภาพอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناسية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ความประเสริฐของสุเราะห์อันกาฟี
มีหะดีษกล่าวถึงความประเสริฐของสุเราะห์อันกาฟีว่าผู้ใดสามารถท่องจำ10 อายะห์แรกของสุเราะห์อันกาฟีได้เขาผู้นั้นก็จะปลอดภัยจากดัจญาลความว่าผู้ใดท่องจำ10 อายะห์แรกของสุเราะห์อันกาฟีได้จะได้รับการป้องกันจากฟิตนะห์ของดัจญาลأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh กิจกรรมต่อไปนะครับเชิญเลยนะครับชั้นม.1/2นะครับจะเป็นกิจกรรมในชีตอีก1ทีมนะครับวันนี้กิจกรรมนักเรียนเรามีอีกหลายกิจกรรมนะครับผู้ปกครองอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะครับ سلموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ก็นบีของเรานั้นจากประสูติได้มีนูรกระจายเป็นสัญญาณวันที่12รอบีอุลอาวัลปรากฏการณ์สำคัญที่ยิ่งใหญ่กำเนิดมาบิดาก็ไม่มี6 ปีมารดาก็สิ้นใจต้องกำพร้ารำที่ท่านเยาว์ไว้ลำบากกายและใจไม่เคยบ่นยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะท่านไม่เคยสบายเหมือนพวกเราช่วยแบ่งเบาการงานไม่สุขสนช่วยเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้าพาบิดอนบรรดาสำนึกตนมีบ้างไหมพวกเราใครสักคนที่ทำตนเหมือนท่านได้ไหมเพียง6 ปีความคิดเหมือนผู้ใหญ่ไม่สร้างความหนักใจให้พ่อแม่ยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะيا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من حليت حياتنا بالإيمان يا من بجمالك ألمت الإحسان يا من نورت قلوبنا
شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتينا بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين حبيبي يا محمد أتينا بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين سلموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ไปกันบ้างกับการท่องจำนะครับ99พระนามนะครับ Fasalimu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nas'aluka Ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwal rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minun muhaiminun azizun jabbar al-mutakabbirun khaliqun barikun musawwirun ghafar al-qaharun wahabun razaqun fattahun alim al-qahirun basirun khafirun rafi'un mu'izun muzirun sami'un basirun hakamun al-latifun khabir al-alimul habib al-ghafurun syakur al-aliyun kabirun hafizun mukil al-hasibun jalil al-qaribun rakibun mujibun wasi'un hamilun wadulun majidun baijun syahid al-haqqul wakim al-qawiyun matin al-qaliyun hamid al-musin mubariyun mu'in al-mu'in mu'minun hayyun qayyum al-wahidun majidun wahidun ahadus samadun qadirun muqtadirun muqaddirun muakhirun awwalun akhir as-sabirun balirun walim muqtarin balut tawafun muqtadirun afur lahum malikun munkitun jalani wan ikram al-muzirun janiyun ghadirun mu'iyun mali Allah an-nabiun nurun habibadiun badi al
سميع بصير اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على المعلوماتك ومنال كلماتك كلما ذكرك ذاكرون ورفعنا عن ذكر الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอเสนอคนตื่นซุบฮ์ الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النومอาริยาตื่นแล้วละหมาดซุโบฮ์อาริยาสายแล้วอาริยาตื่นอาริยาตื่นแล้ว อุลยาน้องตื่นยังลูก มาน้องมันยังไม่ตื่นเลยนี่มาน้องยังไม่ตื่นเลยอาริยารู้ไหมการตื่นละหมาดซุโบฮ์อะปกป้องคุ้มครองเราเลยนะตื่นเร็ว قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الصبح فهو في ذمة الله. It makes early sheep protection, place a person under Allah. Protection, the messenger of Allah says, whoever pay the morning prayer is indeed under protection of Allah. Sahih Muslim. ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดละหมาดซุบฮีผู้นั้นจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองดูแลของอัลลอฮ์ซอฮีฮ์มุสลิม อาริยาลุกมะไม่พูดหลายทีหรือจะเอาตัวช่วย รู้แล้วลุกแล้ว การตื่นละหมาด การตื่นละหมาดซุบฮีบรรดามะลาอิกะฮ์จะมาเป็นพยานให้เรา قال الله تعالى أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. It will be witnessed by Malaika. Observe the prayer from the decline of the sun until the darkness of the night, and the dawn prayer for to tally the dawn prayer is witnessed by Malaika as Islam. อัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่าจงดำรงการละหมาดไว้ตั้งแต่ตะวันขอจนพบค่ำและการอ่านยามรุ่งอรุณละหมาดฟัจร์แท้จริงการอ่านยามรุ่งอรุณนั้นมีพยานยืนยันเสมอโดยบรรดามะลาอิกะฮ์อัลอัสรอ Thank you.
มือร้องเลยนับ1 2 3เอามาช้ากันขนาดนี้เนี่ยรู้ไหมว่าละหมาดซุบฮีเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างไหนเองลองพูดสิเขาจะได้เข้าสวรรค์ก็รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันซัลละบะรดาอินีดะคอลันจันนะIt is a reason to enter Jannah. The Messenger of Allah says, whoever pays the toll prayer, Asr and Fajr, will go to Jannah. Sahih Al-Bukhari and Muslim. ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดที่ละหมาดในช่วง2เวลาผู้ใดที่ละหมาดใน2ช่วงเวลาที่แยกเย็นหมายถึงละหมาดอัสรีและละหมาดฟัจร์ผู้นั้นจะได้เข้าสวรรค์ซอฮีฮ์อัลบุคอรีและมุสลิมเอาเองต่อสิทำให้เรารอดพ้นจากไฟนรกกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลันยาลิจันนาระอะฮะดุลซัลละกอบะระตุลูอิชชัมส์วะกอบะละฮูรูบิฮายักนินฟัตวัลอัฟ will save us from the Jahannam. The Messenger of Allah said, no one who ever but for the rising of the sun and before its setting, meaning the dawn prayer and the afternoon prayer, will enter the fire Jahannam. Sahih Muslim. ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดที่ละหมาดก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นและก่อนดวงอาทิตย์ตกคือละหมาดฟัจร์และละหมาดอัสรีผู้นั้นจะไม่เข้านรกจะรอดพ้นจากไฟนรกซอฮีฮ์มุสลิมไหนเองพูดบ้างสิมีผลเท่ากับการละหมาดทั้งคืนกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลัลอิชาอะฟีญะมาอะฮ์ฟะกะอันนะมากอมานิฟฟัลไลลิวะมันศ็อลลัสซุบฮะฟีญะมาอะฮ์ฟะกะอันนะมาศ็อลลัลไลละกุลลอThe reward is equal to acting all night. The Messenger of Allah said, who have served the Isha prayer in congregation, it was as if he prayed up to midnight, and he who prayed the morning prayer in congregation, it was as if he prayed the whole night. Sahih Muslim. ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดที่ละหมาดอิชาเป็นละหมาดญะมาอะฮ์ก็เสมือนว่าเขาได้ละหมาดครึ่งคืนและผู้ใดที่ละหมาดซุบฮีเป็นละหมาดญะมาอะฮ์ก็เสมือนว่าเขาได้ลุกขึ้นมาละหมาดตลอดทั้งคืนซอฮีฮ์มุสลิมถูกต้องแล้วรู้ไหมว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยละหมาดซุบฮีเนี่ยเป็น2รอกะอะห์ที่ดีกว่าโลกนี้และทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้อีกนะกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอกะอะตัลฟัจร์วะรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา Two rak'ah before Fajr prayer are better than anything in the world. The Messenger of Allah says, the 2 rak'ah of Fajr prayer and better and all is creating Sahih Muslim ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าซุนนะห์2รอกะอะห์ของละหมาดฟัจร์นั้นดีกว่าโลกนี้และสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ทั้งมวลซอฮีฮ์มุสลิมอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดอัรรอซูลุลลอฮ์ฮัย
الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله เราขอสร้างสันติจบแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا